ที่หมู่บ้านชาวนาแห่งหนึ่งในสมัยกรุงศรีอยุธยาหมู่บ้านชาวนาแห่งนี้มีชื่อว่าบ้านข้าวงามเพราะภายในหมู่บ้านที่มีอาณาเขตของไร่นาจนสุดลูกหูลูกตานั้นอุดมสมบูรณ์ไปด้วยน้ำและดินดีจึงเหมาะแก่การทำนาปลูกข้าวหมู่บ้านข้าวงามจึงเป็นแหล่งปลูกข้าวและได้ส่งเสบียงโดยเฉพาะข้าวเปลือกเข้าสู่เมืองหลวงซึ่งก็คือกรุงศรีอยุธยาอยู่บ่อยๆและเพราะเป็นหมู่บ้านทำนาปลูกข้าวจึงทำให้ทุกบ้านมีสัตว์เลี้ยงเป็นวัวและควายไว้คอยช่วยทำไร่ไถนาแต่จำนวนของสัตว์เลี้ยงจะเป็นควายเสียมากกว่าดังนั้นในแต่ละวันจึงเห็นควายเดินป้วนเปี้ยนอยู่ในทุ่งและยิ่งถ้าเป็นช่วงใกล้จะหว่านข้าวแล้วพวกวัวควายจะต้องทำงานกันอย่างหนักเพื่อไถดะเตรียมพื้นนาไว้สำหรับปลูกข้าวกล้าในฤดูกาลใหม่บ้านข้าวงามนั้นจะสวยงามมากในทุกฤดูกาลในช่วงที่ทุ่งร้างว่างเปล่ากลางทุ่งก็จะเต็มไปด้วยควายซึ่งก็มีทั้งลูกควายและควายที่โตแล้วลดหลั่นกันไปจนถึงควายเพศผู้เพศเมียที่ตัวใหญ่โตพร้อมสำหรับการใช้งานอีกทั้งยังมีแม่ควายตั้งท้องที่พร้อมให้กำเนิดลูกควายเพื่อเป็นเรี่ยวแรงในการทำนาให้กับเจ้าของต่อไปฝ่ายตาบุญก็เป็นคนหนึ่งที่มีควายอยู่หลายตัวตาบุญนั้นมีควายเพศเมียที่กำลังตั้งท้องชื่อว่าอีช่ำและแกก็คอยประคบประหงมอีช่ำเป็นอย่างดีคนในหมู่บ้านข้าวงามส่วนใหญ่จะมีความชำนาญในการดูแลแม่ควายที่ตกลูกรวมทั้งตาบุญด้วยซึ่งหลายวันแล้วที่ตาบุญคอยดูแลอีช่ำจนกระทั่งกลางดึกของคืนวันหนึ่งอีช่ำควายสาวก็ตกลูกออกมาเป็นควายเพศผู้แต่ควายเพศผู้ตัวนั้นกลับสร้างความประหลาดใจให้กับตาบุญเป็นอย่างมากเพราะลูกควายตัวนั้นมีลักษณะที่ไม่เหมือนกับลูกควายตัวอื่นเลยคือมันมีผิวสีอมชมพูไปทั้งตัวซึ่งเป็นลักษณะของควายเผือกแม้ตาบุญนั้นจะประหลาดใจแต่แกก็คอยเลี้ยงดูมันเรื่อยมาจนมันโตขึ้นกลายเป็นควายเผือกประจำหมู่บ้านตาบุญได้ตั้งชื่อให้มันว่าไอ้เผือกและในตอนเล็กๆไอ้เผือกจะเป็นลูกควายที่ไม่ค่อยแข็งแรงนักจนตาบุญคิดว่ามันอาจจะไม่รอดก็เป็นได้ไอ้เผือกนั้นแม้จะไม่ค่อยแข็งแรงเหมือนกับลูกควายตัวอื่นแต่มันก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆในแบบของมันเองมันจะถูกลูกควายตัวอื่นคอยแกล้งอยู่เสมอจนมันมักจะไปแอบนอนในคอกตัวเดียวอยู่เป็นประจำจนกระทั่งในเช้ามืดของวันหนึ่งไอ้เผือกก็มีอาการตัวอ่อนปวกเปียกและทำท่าเหมือนจะสิ้นใจในเวลานั้นเป็นเวลาที่หลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดประจำหมู่บ้านได้มาบิณฑบาตพอดีหลวงพ่อจึงได้จับต้องเนื้อตัวและยืนอยู่ข้างตัวไอ้เผือกสักพักใหญ่หลังจากนั้นไอ้เผือกก็มีท่าทางดีขึ้นสงสัยมันจะไม่รอดนะหลวงพ่อมันมีอาการแบบนี้เป็นประจำควายตัวนี้ไม่แข็งแรงเลยไม่หรอกโยมบุญควายตัวนี้เป็นควายที่แข็งแรงจงดูแลมันให้ดีเถอะนะตาบุญรู้สึกแปลกใจกับคำพูดของหลวงพ่อแต่หลังจากนั้นมาไอ้เผือกก็เติบโตอย่างน่าแปลกประหลาดจากที่เคยตัวเล็กกว่าลูกควายในรุ่นเดียวกันแต่เพียงแค่ไม่นานไอ้เผือกก็มีรูปร่างสมส่วนและดูแข็งแรงมากจากที่เมื่อก่อนนั้นมันมักจะมีลูกควายในวัยเดียวกันคอยแกล้งอยู่ตลอดเวลาแต่ทุกอย่างกลับเปลี่ยนไปเพราะไอ้เผือกเป็นควายที่ดูสมส่วนและแข็งแรงขึ้นอีกทั้งยังมีลักษณะที่แตกต่างจากควายตัวอื่นด้วยนอกจากสีที่แตกต่างแล้วมันยังมีบุคลิกท่าทีที่ดูสง่างามมากกว่าควายทุกตัวในหมู่บ้านเลยก็ว่าได้และควายในวัยเดียวกันก็ไม่กล้าทำอะไรมันอีกเลยจนเวลาผ่านเลยไปไอ้เผือกก็ได้เติบโตขึ้นเป็นควายหนุ่มรวมทั้งควายตัวอื่นด้วยที่ได้กลายเป็นควายหนุ่มและพร้อมให้ตาบุญพาออกไปใช้งานไถนาที่กลางทุ่งโดยในครั้งแรกของการไถนาของไอ้เผือกนั้นมันได้ไปไถนาให้กับลูกชายของตาบุญแต่แค่ไม่ทันข้ามวันลูกชายของตาบุญ
ก็ลากจูงมันกลับมาส่งให้กับตาบุญด้วยสีหน้าบึ้งตึงพ่อข้ารำคาญไอ้ควายเผือกตัวนี้แล้วฝึกมันเท่าไหร่มันก็ไม่ยอมไถนาให้มันเป็นอะไรของมันก็ไม่รู้ตาบุญนั้นตั้งใจจะให้ไอ้เผือกแก่ลูกชายเพราะคิดว่ามันแข็งแรงดีคงจะช่วยไถนาได้ดีเลยทีเดียวแต่พอลูกชายมาบอกว่าไอ้เผือกไม่ยอมไถนาเลยไม่ว่าจะขู่เข็นสั่งสอนหรือทุบตีอย่างไรมันก็ไม่ยอมเดินไถนาไอ้เผือกได้แต่ยืนนิ่งไม่ไหวติงด้วยท่าทีที่น่าประหลาดจนลูกชายของตาบุญเอือมระอาในตัวมันเพราะฝึกมันอยู่หลายวันแต่ก็ยังไม่ได้ผลซึ่งแตกต่างจากควายหนุ่มรุ่นเดียวกันที่ช่วยไถนาได้มากมายหลายแปลงลูกชายตาบุญบอกว่าถ้าตาบุญยกไอ้เผือกให้เขาแล้วและมันไม่ยอมไถนาเขาก็จะฆ่ามันและเอาเนื้อไปขายเมื่อตาบุญได้ยินแบบนั้นก็ตกใจมากเพราะแกรู้สึกว่าไอ้เผือกมันมีลักษณะเป็นควายที่ดีเอ้ยไม่ได้นะเอ็งจะฆ่ามันไม่ได้นะแล้วจะเก็บไว้ทำอะไรล่ะพ่อควายมันต้องไถนาถ้าไม่ไถนาก็ฆ่าขายเนื้อสักก็สิ้นเรื่องเอาอย่างนี้เดี๋ยวพ่อให้ควายตัวอื่นไปส่วนไอ้เผือกพ่อขอคืนเมื่อลูกชายของตาบุญได้ควายหนุ่มตัวใหม่ไปเขาก็ไม่เคยสนใจไอ้เผือกอีกเลยส่วนตาบุญนั้นก็ได้ลองพาไอ้เผือกออกไปไถนากลางทุ่งและก็เป็นไปตามที่ลูกชายบอกจริงๆเพราะไอ้เผือกดูเหมือนจะไม่ยอมให้สนตะพายหรือเมื่อสนตะพายได้แล้วก็ไม่ยอมออกเดินไถนาแม้แกจะตีด้วยไม้เรียวแล้วก็ตามมันยังคงยืนอย่างมีสง่าอยู่อย่างนั้นและไม่มีเสียงร้องให้ได้ยินอีกด้วยตาบุญได้ฝึกฝนไอ้เผือกให้ไถนาอยู่หลายวันเลยทีเดียวแต่แล้วแกก็ต้องยอมถอดใจและคิดว่าจะทำอย่างไรกับไอ้เผือกดีจนสุดท้ายตาบุญก็ได้จูงไอ้เผือกไปถวายให้กับหลวงพ่อที่วัดซึ่งหลวงพ่อก็รับไว้ด้วยดีและยังบอกกับตาบุญด้วยว่าวันข้างหน้าไอ้เผือกจะเป็นควายที่ใช้งานได้เลยทีเดียวซึ่งตาบุญก็ได้แต่แปลกใจแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรและแกก็ไปเยี่ยมไอ้เผือกที่วัดอยู่บ่อยๆจนเวลาผ่านไปไม่นานนักก็มีข่าวว่าข้าศึกเข้ามาประชิดกรุงศรีอยุธยาและข้าศึกได้กระจายไปทั่วทุกพื้นที่จากนั้นไม่นานเหตุการณ์บ้านเมืองก็ไม่สงบสุขเหมือนเช่นที่ผ่านมาเพราะข้าศึกได้ออกปล้นสะดมชาวบ้านไปทั่วและบ้านข้าวงามก็ถูกปล้นด้วยเช่นกันเพราะบ้านข้าวงามนั้นมียุ้งฉางที่เต็มไปด้วยข้าวและมีฝูงควายมากมายทำให้ข้าศึกหมายตาที่จะเข้าไปปล้นในหมู่บ้านอยู่บ่อยครั้งจนชาวบ้านเริ่มหวาดกลัวและได้ทิ้งบ้านช่องเข้าไปอยู่อาศัยในวัดเมื่อชาวบ้านส่วนใหญ่เข้าไปอยู่ในวัดจึงทำให้ที่วัดกลายเป็นที่รวมตัวของชาวบ้านและควายมากมายส่วนไอ้เผือกที่อยู่ในวัดมาตลอดก็ดูสงบเสงี่ยมเจียมตัวซึ่งแตกต่างจากควายตัวอื่นที่ดูตื่นเพราะแปลกที่และต้องมาอยู่รวมกันเป็นฝูงใหญ่เมื่อชาวบ้านมาอยู่รวมกันและการออกปล้นของข้าศึกก็มีอยู่เรื่อยๆบางครั้งไม่เพียงแต่ปล้นเท่านั้นพวกข้าศึกยังได้ฆ่าชาวบ้านตายอีกด้วยจนชาวบ้านได้ตายไปหลายคนเพราะต้องการปกป้องทรัพย์สินของตัวเองกระทั่งชาวบ้านที่ปักหลักอยู่ในวัดทนไม่ได้แล้วเลยร่วมใจกันต่อสู้โดยมีผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้นำในการจัดการกับข้าศึกชาวบ้านทั้งหมดได้เริ่มฝึกฝนการต่อสู้และออกไปปะทะกับข้าศึกที่เข้ามาปล้นหมู่บ้านแต่ด้วยข้าศึกนั้นขี่ม้าจึงทำให้ชาวบ้านเสียเปรียบอยู่ไม่น้อยในค่ำคืนหนึ่งไอ้เผือกได้เดินออกไปอย่างสง่าผ่าเผยและมันได้มาย่อตัวคุกเข่าอยู่ต่อหน้าผู้ใหญ่บ้านข้าวงามที่กำลังถือดาบอยู่ผู้ใหญ่บ้านยืนงงกับท่าทีของไอ้เผือกแต่หลวงพ่อที่ยืนมองอยู่นั้นก็ได้เดินเข้ามาใกล้พร้อมกับตาบุญข้าศึกมีม้าศึกเราก็มีควายศึกได้ลองดูสิพ่อผู้ใหญ่เมื่อผู้ใหญ่บ้านขึ้นขี่หลังไอ้เผือกก็ออกเดินอย่างมั่นคงและภาพนั้น
ทำให้ชาวบ้านฮึกเหิมโห่ร้องเสียงดังไปทั่วในค่ำคืนนั้นไอ้เผือกได้วิ่งตะลุยพาผู้ใหญ่บ้านที่ขี่หลังมันอยู่เข้าต่อสู้กับข้าศึกจนข้าศึกต้องล่าถอยไปในวันรุ่งขึ้นผู้ใหญ่บ้านจึงได้ให้ชาวบ้านที่ออกรบด้วยกันเลือกควายที่มีลักษณะดีไว้ขี่เพื่อออกต่อสู้กับข้าศึกเมื่อเลือกควายได้ตามที่ต้องการแล้วทุกคนก็ขึ้นขี่หลังควายและออกฝึกวิ่งฝึกประดาบกันจนชำนาญโดยไอ้เผือกได้เป็นควายตัวหลักในการนำควายตัวอื่นออกฝึกและในระหว่างที่กำลังฝึกควายกันอยู่นั้นหลวงพ่อก็ยืนมองด้วยอาการนิ่งเงียบฝ่ายตาบุญเองก็รู้สึกทึ่งในตัวไอ้เผือกและตอนนี้แกรู้แล้วว่าไอ้เผือกไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นควายไถนาแต่มันเกิดมาเพื่อจะเป็นควายศึกโยมบุญเห็นแล้วใช่หรือไม่ไอ้เผือกมันมีหน้าที่ของมันแล้วขอรับหลวงพ่อหลังจากที่มีควายศึกออกช่วยจัดการกับพวกข้าศึกที่เข้ามาปล้นหมู่บ้านก็ทำให้พวกข้าศึกห่างหายไปแต่ผู้ใหญ่บ้านและลูกบ้านก็ยังคงฝึกขี่ควายฝึกรบกันอยู่ตลอดมิได้ขาดและพร้อมออกโจมตีพวกข้าศึกอยู่เสมอซึ่งวีรกรรมของชาวบ้านข้าวงามในการออกสู้กับข้าศึกนั้นก็ได้ลือกันไปทั่วจนแม้แต่ชาวบ้านบางระจันก็ยังรู้ข่าวคราวและรู้สึกชื่นชมกลุ่มชาวบ้านเล็กๆอย่างชาวบ้านข้าวงามอยู่ไม่น้อยในครั้งหลังสุดที่ได้ตะลุมบอลกับข้าศึกหลังจากนั้นก็ไม่มีข้าศึกเข้ามาปล้นบ้านข้าวงามอีกเลยแต่หลวงพ่อก็ได้บอกกับชาวบ้านทุกคนให้อยู่ในความไม่ประมาทและให้ดูแลยุ้งข้าวให้ดีโดยได้ให้ชาวบ้านที่ยังมีข้าวเหลืออยู่ในยุ้งขนย้ายข้าวมาเก็บรวมกันที่วัดแต่หลังจากนั้นไม่นานควายของชาวบ้านก็เริ่มถูกขโมยโดยพวกข้าศึกเพราะพวกข้าศึกเห็นว่าชาวบ้านมีควายในการสู้รบเลยดอดเข้ามาขโมยควายไปหลายตัวเลยทีเดียวเมื่อชาวบ้านรู้ตัวก็ได้ดูแลควายของตัวเองเป็นอย่างดีจนพวกข้าศึกไม่สามารถเข้ามาขโมยได้อีกแต่เมื่อมาขโมยควายตัวเป็นๆไม่ได้พวกข้าศึกก็จัดการด้วยวิธีใหม่โดยการส่งคนเข้ามาลอบวางยาควายจนควายของชาวบ้านตายไปหลายตัวและไอ้เผือกเองก็โดนวางยาด้วยแต่ด้วยความที่เป็นควายที่แข็งแรงมากจึงทำให้มันรอดตายได้อย่างปาฏิหาริย์และหลวงพ่อก็คอยดูแลมันเป็นอย่างดีหลวงพ่อบอกว่าพวกข้าศึกคิดจะจัดการควายให้หมดก่อนจากนั้นพวกมันก็จะเข้ามาขโมยข้าวและจัดการกับชาวบ้านต่อไปแต่ชาวบ้านทุกคนก็ไม่ได้ขวัญเสียเพราะผู้ใหญ่บ้านได้ปลุกขวัญอยู่ตลอดและหลวงพ่อเองก็เป็นที่พึ่งที่ดีของชาวบ้านด้วยเช่นกันหลังจากนั้นไม่นานพวกข้าศึกก็ไม่เข้าไปป้วนเปี้ยนที่บ้านข้าวงามอีกเลยซึ่งได้สร้างความแปลกใจให้กับชาวบ้านทุกคนอยู่ไม่น้อยทำไมพวกข้าศึกถึงได้เงียบไปเช่นนี้นะข้าละสงสัยจริงๆข้าได้ข่าวจากชาวบ้านระจันว่าในกองใหญ่ของพวกมันได้เรียกทหารจากทุกที่ไปรวมกันเพื่อเข้าโจมตีกรุงศรีอยุธยาอ้อเป็นเช่นนั้นเองหรือถ้าอย่างนั้นบ้านข้าวงามก็จะพอเบาใจขึ้นมาได้บ้างแต่หลวงพ่อได้บอกกับทุกคนว่าอย่าเพิ่งประมาทเพราะถึงแม้ว่าข้าศึกจะไม่ออกปล้นหรือโจมตีรอบนอกแต่ถ้ากรุงศรีอยุธยาเสียท่าขึ้นมาเมื่อไหร่ทุกพื้นที่ก็เท่ากับพ่ายแพ้ไปทั้งหมดหลวงพ่อได้บอกให้ทุกคนฝึกปรือฝีมือกันต่อไปและฝึกควายที่เหลืออยู่ให้ชำนาญการศึกจากนั้นไม่นานก็ได้มีกลุ่มชาวบ้านจากบางระจันเข้ามาที่หมู่บ้านข้าวงามและพบกับหลวงพ่อทันทีทั้งหมดได้พูดคุยกันอยู่สักพักใหญ่จากนั้นหลวงพ่อก็ได้บอกให้เด็กวัดวิ่งไปตามตาบุญให้เข้ามาพบเมื่อตาบุญมาถึงหลวงพ่อก็บอกว่ามีคนต้องการไอ้เผือกเพื่อนำไปเป็นควายศึกและหลวงพ่อได้ชี้ให้ตาบุญดูว่าคนไหนที่ต้องการไอ้เผือกคนนั้นอย่างไรเล่าที่ต้องการไอ้เผือกไว้เป็นควายคู่ใจในยามออกรบโยมบุญจะว่าอย่างไรจะให้หรือไม่ให้
ก็สุดแต่โยมบุญเถอะนะต้องให้สิขอรับกระผมให้อยู่แล้วเพราะเห็นว่าข้าศึกไม่ได้มารุกรานที่บ้านข้าวงามแล้วและทางบ้านระจันนั้นการศึกยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่องซึ่งควายคู่ใจของชาวบ้านคนหนึ่งได้ตายจากไปหลังจากที่ได้รู้ข่าวเรื่องควายศึกของบ้านข้าวงามจึงทำให้เขารีบเดินทางมาขอควายเพื่อไปออกศึกแทนตัวเก่าที่ได้ตายไปเมื่อตาบุญจูงควายออกไปให้ที่หน้าวัดชายคนนั้นก็ยกมือไหว้และบอกว่าจะดูแลไอ้เผือกอย่างดีที่สุดพอเขาลูบหัวไอ้เผือกและดูเหมือนไอ้เผือกจะคุ้นเคยกับว่าที่เจ้านายคนใหม่เสียด้วยซึ่งก็สร้างความประหลาดใจให้กับตาบุญไม่น้อยและแกก็รู้สึกดีใจที่ถึงแม้ไอ้เผือกจะไถนาไม่เก่งแต่มันก็มีโอกาสรับใช้บ้านเมืองข้าฝากดูแลไอ้เผือกด้วยนะในทองเหม็นไม่ต้องห่วงดอกตาบุญข้าจะดูแลมันอย่างดีจะให้มันเป็นควายคู่กายของข้าเลยเชียวละก่อนจะออกเดินทางกลับนายทองเหม็นได้บอกว่าเขาจะตั้งชื่อไอ้เผือกใหม่ว่าควายบุญเลิศเพราะมันเป็นควายของตาบุญและเป็นควายที่ดีเลิศในการออกศึกตาบุญยิ้มออกมาแกได้ยกมือขึ้นลูบหัวไอ้เผือกเป็นครั้งสุดท้ายและบอกให้มันทำหน้าที่ของมันให้ดีที่สุดจากนั้นนายทองเหม็นและพรรคพวกก็ได้เดินจากไปโดยที่นายทองเหม็นที่เหน็บขวานไว้ที่ชายกางเกงได้เดินจูงไอ้เผือกห่างออกไปและภาพนั้นก็เป็นภาพสุดท้ายที่ตาบุญได้เห็นไอ้เผือกหรือควายบุญเลิศตัวนั้น